กลับขอโอกาสพระอาจารย์ครับพระอาจารย์เหมือนที่ผมเกริ่นบอกท่านผู้ชมไปตอนต้นครับพระอาจารย์มีคำถามมาว่าอิติปิโสเนี่ยที่เราสวดกันครับพระอาจารย์ให้ศักดิ์สิทธิ์นี่ควรจะสวดกี่จบมีคนถามเข้ามาครับก็เลยเอามาตั้งเป็นรายการวันนี้เลยมันไม่อยู่ที่จำนวนครับพระอาจารย์อยู่ที่สวดเพื่ออะไรจะสวดเพื่ออะไรสวดก็ได้ทั้งให้เกิดความสงบครับแล้วก็ให้ได้สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานครับพระอาจารย์ถ้าสวดแล้วเกิดความสงบก็ได้สมถกรรมฐานครับพระอาจารย์สวดแล้วได้ความอิ่มใจปีติเกิดศรัทธาครับนี่การเพิ่มคุณภาพของจิตก็อยู่ในขั้นตอนของการทำสมถกรรมฐานครับพระอาจารย์สวดแล้วเห็นจิตที่มันเดี๋ยวก็อยู่กับบทสวดเดี๋ยวก็เผลอไปตอนอยู่กับบทสวดก็ไม่เที่ยงตอนเผลอก็ไม่เที่ยงที่เห็นอย่างนี้ได้เพราะมีตัวรู้ว่าจิตเดี๋ยวก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็ไปตรงนู้นครับพระอาจารย์เห็นจิตเปลี่ยนไปเห็นจิตเผลอไปเห็นจิตเคลื่อนไปครับตอนเห็นจิตเผลอเนี่ยได้สติเห็นจิตเคลื่อนได้สมาธิเห็นทั้งจิตทั้งเผลอและเคลื่อนเนี่ยนะมันทำงานเองไปเองเผลอเองอย่างนี้เรียกว่าเห็นจิตแสดงอนัตตาถ้าเห็นถึงขั้นนี้ได้เรียกว่าเจริญวิปัสสนาภายในบทสวดที่สวดกี่จบก็ตามนี้แหละใช่ไหมครับอาจารย์คือแล้วแต่ว่าเราจะสวดเพื่ออะไรคราวนี้นะถ้าเราจะสวดเพื่อทำสมถะก็จะทำเอาบทสวดนั้นให้เป็นที่อยู่ของจิตครับเราก็อยู่กับบทสวดนั้นบทสวดนั้นถ้าเราสวดแบบไม่รู้ความหมายมันก็อยู่แบบนึงถ้ารู้ความหมายด้วยเราก็จะมีความอิ่มใจปีติใจที่ได้สาธยายคุณของพระพุทธองค์แล้วก็เกิดความทยายคุณของพระพุทธเกิดศรัทธาเกิดปีติในใจอย่างนี้เรียกว่าคุณภาพทางจิตก็ดีขึ้นเป็นกุศลมากขึ้นอยู่นี้อันนี้เรียกว่าทำสมถกรรมฐานครับพระอาจารย์คนที่เรียกว่าใจไม่ค่อยมีแรงครับพระอาจารย์รู้สึกหมดแรงทางใจนะก็ทำสมถะให้ใจเนี่ยมีแรงมากขึ้นด้วยการสวดพุทธคุณครับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับบทอิติปิโสที่เรานิยมสวดเนี่ยงั้นสรุปก็คือไม่เกี่ยวว่ากี่จบแต่ว่าเราจะสวดเพื่ออะไรใช่นะครับสมถะก็อย่างหนึ่งวิปัสสนาก็อย่างหนึ่งอยู่ที่ความสามารถของเราด้วยครับอาจารย์สมถะนี่ก็คือใช้บทสวดเป็นอารมณ์ก็อยู่กับบทสวดครับถ้าทำวิปัสสนาก็คืออาศัยบทสวดเนี่ยเป็นที่อยู่แต่ที่เราจะดูจริงๆคือดูจิตที่เผลอไปครับอาจารย์ดูไม่เหมือนกันทำสมถะก็ดูที่อารมณ์คือบทสวดทำวิปัสสนาก็คือดูจิตที่มันทำงานเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอาจารย์ครับสาธุครับพระอาจารย์ครับเมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าพุทธคุณครับพระอาจารย์เวลาเราสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนี่คือการสาธยายพุทธคุณใช่ไหมครับใช่เป็นพุทธคุณมีอยู่9อย่างด้วยกันอยู่ในบทนี้นะครับอยู่ในบทนี้บางคนแยกไม่ออกสวดไปอันไหนเป็นข้อไหนใช่ไหมครับพระอาจารย์ลองแยกให้ดูนะครับขึ้นต้นอิติปิโสภควาครับพระอาจารย์อันนี้ยังเป็นแค่คำเกริ่นคำแปลแปลว่าเพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคภควาก็คือแปลเป็นไทยว่าพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นครับนี่เป็นบทเกริ่นยังไม่ได้แสดงคือจะบอกว่ามีพระคุณอย่างไรบ้างครับอาจารย์ข้อแรกคุณข้อแรกก็คืออรหังครับอาจารย์ข้อที่2ไล่ไปก่อนนะครับข้อที่2สัมมาสัมพุทโธครับข้อที่3วิชชาจรณะสัมปันโนครับอาจารย์ข้อที่4สุขโตครับข้อที่5โลกวิทูครับอาจารย์ข้อที่6อนุตตโรปุริสธรรมสารถิอันเดียวกันไม่ยาวหน่อยข้อที่7สัทธาเทวมนุษย์สานังครับอาจารย์ข้อที่8พุทโธข้อที่9ภควาครับอาจารย์9 ข้อครับ9 ข้อแต่ละข้อเนี่ยถ้าเราสวดและเข้าใจเราสวดไปแล้วเนี่ยเราจะมีความปลื้มใจปีติใจในการสาธยายคุณของพระองค์ครับอาจารย์อย่างอรหังเนี่ยแปลกันว่าแปลง่ายๆทับศัพท์ก็เป็นพระอรหันต์ครับอาจารย์พระอรหันต์เป็นยังไงอันนี้ของคำโดยความหมายเนี่ยคำว่าอรหันต์เนี่ยเป็นคำที่เขามีใช้อยู่ก่อนแล้วในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็หยิบเอาคำนี้มาแต่มีความหมายเฉพาะครับคนในสมัยก่อนก็เรียกพระผู้บริสุทธิ์เขาเรียกว่าพระอรหันต์เหมือนกับชีเปลือยทั้งหลายโอ้
ไม่ใส่เสื้อผ้าเลยเนี่ยนะอย่างเงี้ยเป็นพระอรหันต์แล้วอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคำหนึ่ง เป็นคำที่เรียก ผู้วิเศษนี่แหละครับอาจารย์ ผู้ประเสริฐผู้วิเศษผู้ไกลจากกิเลส ครับอาจารย์ อย่างนี้คือความหมายมีหลายนัยยะ ครับ คำว่าอรหันต์เนี่ยนะความหมายแรกก็ผู้ไกลจากกิเลส ครับอาจารย์ ไกลจากกิเลสนั้นเป็นยังไง งงไหม งงครับ ตกลงอันนี้ขออนุญาตถามแต่มีได้ปรามาสคือท่านมีกิเลสหรือไม่อย่างเงี้ยครับอาจารย์ เคยมี ครับอาจารย์ เคยมี ครับ เหมือนคนปุถุชนทั่วไปเนี่ยพระพุทธเจ้าก็มาจากปุถุชนมาจากมนุษย์ธรรมดา เคยมีกิเลสแต่ตอนเนี้ยไกลจากกิเลสแล้ว ก็คือเป็นสำนวนแปลว่าไม่มีกิเลสนั่นแหละตอนเนี้ยไม่มีกิเลสอยู่กับใจของท่านเลย ครับอาจารย์ เมื่อก่อนนี้เป็นปุถุชน หรือปุถุชนทั่วไป ใจอยู่ที่ไหนกิเลสก็อยู่ตรงนั้น ใจกับกิเลสเนี่ยไม่ได้ห่างกันเลยมันเหมือนอยู่ด้วยกันเลย ใกล้กัน อยู่ เข้าใจ ไม่ได้อยู่ใกล้กันมันอยู่ด้วยกันเลยนึกออกไหมถูกใจเนี่ยถูกกิเลสนี่ห่อหุ้มเอาไว้ด้วยซ้ำไป ครับอาจารย์ แต่ตอนเนี้ยถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ใจของพระองค์ก็อยู่ต่างหากกิเลสก็อยู่ไกลไปเลย ไม่ใช่อยู่ใกล้ๆนะอยู่ไกลไปเลย นึกออกไหม ครับ ด้วยความที่พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ยรู้ความจริงแล้วมันความที่ไม่มีกิเลสเนี่ยโดยภาษาท่านจะใช้คำว่าห่างไกลออกไปกิเลสนั้นห่างไกลออกไป ครับอาจารย์ ความหมายอีกความหนึ่งแปลว่าเป็นผู้หักกรรม ครับอาจารย์ กรรมรู้จักกรรมไหม กรรมวิบากกรรมอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ อาจารย์ กรรมนี่คือถ้านึกถึงล้อเกวียนสมัยโบราณ ครับ ล้อเกวียนนี่มีอะไรบ้างมีดุมล้อรู้จักมันดุมล้อ ตรงกลางครับ ดุมล้อตรงกลางรู้จักกงไหม กงนี่คือตัววงกลม ครับอาจารย์ ๆไอ้กรรมนี่คือตัวซี่ล้อ ซี่ล้อใช่ไหมครับ อ่า อาจารย์อรหังเนี่ยคือผู้หักกรรมหักกรรมคือหักซี่ล้อนี้แล้ว ไม่หมุนแล้ว หมุนไม่ได้แล้วครับอาจารย์ ล้อไม่เป็นล้อแล้วเกวียนไม่มีซี่นี่ก็ไปไม่ได้แล้ว ผู้หักซี่ล้อครับอาจารย์ จะเรียกหักกรรม ครับอาจารย์ เป็นภาษาไทยโบราณที่เรียกส่วนของล้อ ครับอาจารย์ กรรมกอสระอำกรรม ครับอาจารย์ ก็คือใจไม่หมุนใจเนี่ยไม่กระทบกับโลกแล้วไม่กระเทือนไม่หมุนแล้ว เคยได้ยินครูบาอาจารย์ไหมอย่างเช่นหลวงตามหาบัวเนี่ยถ้าเป็นจิตที่ยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยนะจิตมันจะหมุนติ้ว จะใช้คำนี้ ครับ ก็คือ ไปฟังเสริม มันมีการเกิดดับเวียนไปเวียนมาอยู่ในไตรวัฏมีกิเลสมีกรรมวิบากมีกิเลสมีกรรมวิบากหมุนติ้วอยู่ ครับ อันนี้ก็แหละ อาจารย์ มันหมุนยังใจนี่ยังหมุน แล้วในวงกว้างออกไปก็คือ ถ้าตายจากชาตินี้ก็ยังวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏยังหมุนอยู่ ยังเกิดอยู่ ยังหมุนวนเวียน ครับอาจาร ของ ย์ พระองค์เนี่ยเป็นอรหันต์แล้วก็คือไม่หมุนแล้ว เพราะหักกรรมนี้แล้ว เข้าใจแล้วครับอาจารย์หมุนไม่ได้แล้ว จริงๆความหมายมีมากมายนะเอาที่จะอธิบายในที่นี้ด้วยเวลาจำกัดนะเอาแค่นี้ พระอาจารย์ครับหักกรรมเนี่ยก็คือไกลจากกิเลสนี่เองครับ ก็เป็นนัย คือย ะ มองอธิบายคนละแง่ แต่สภาวะเดียวกัน ครับพระอาจารย์ พระคุณต่อไปใช่ไหม ครับ อะไรสัมมา สัมพุทโธ สัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธเนี่ยสัมมาแปลว่าโดยชอบ ครับ สัมมาสัมพุทธะคือผู้ตรัสรู้เองโดยชอบตรัสรู้เองโดยชอบหมายความว่าไม่มีครู ครับ ใครที่เรียนพุทธประวัติก็อาจจะสงสัยก็เหมือนท่านจะมีครูอยู่นะ มีดาบทอยู่ไหมครับอาจารย์ เหมือนตอนก่อนจะบวชก็มีครูวิศวามิตรสอนวิชาเกี่ยวกับกษัตริย์ ครับ ตอนออกบวชก็จะมีอาราธดาบทอุทธกดาบท ครับ เป็นเหมือนเป็นครูสอนทำฌานถึงฌานที่ 7 และฌานที่ 8 แต่ในที่นี้เนี่ยเป็นครูคนละวิชา ครับอาจารย์ ครูที่บอกว่าพระองค์ไม่มีครูเนี่ยก็คือวิชาที่ทำให้พ้นจากกิเลสทั้งหลายพ้นอาสวะทั้งหลายพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไม่มีใครสอน วิชานี้ไม่มีใครสอน เพราะฉะนั้นที่ว่าไม่มีครูคือวิชาที่พ้นโลกเนี่ยไม่มีใครสอน ไม่มีใครรู้ตอนนั้นด้วยครับอาจารย์ ที่ไม่สอนเพราะไม่มีใครรู้ใช่ไหม ใช่ไหมครับาจาย์ พระองค์ก็เลยจึงเป็นองค์แรก อืม ที่รู้วิชานี้ขึ้นมา ครับอาจารย์ จึงเรียกพระองค์ว่าเป็นสัมมาสัมพุทธะรู้เอง ไม่มีใครสอน ครับ ท่านอัจฉริยะมากเลยครับพระอาจารย์ อย่างนี้ก็เรียกว่าด้วยที่พระองค์สั่งสมบารมี
ครับ มานับชาติไม่ถ้วน ครับ นะจะบอกว่าท่านเป็นอัจฉริยะก็ใช้คำนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะโดยบังเอิญนะไม่ใช่เป็นโดยบังเอิญเป็นโดยที่ท่านสั่งสมเหตุเพื่อให้มาเป็นสัมมาสัมพุทธะอย่างนี้ขึ้นมา ครับพระอาจารย์ อันเนี้ยถ้าจะให้ดีต้องข้ามไปพุทธคุณข้อเกือบท้ายๆคำว่าพุท พุท โธ โธครับพระอาจารย์ เพราะมันคำซ้ำๆกันอยู่ กำลังจะถามพระอาจารย์เลยครับว่าอันเดียวกันใช่ไหมครับพระอาจารย์ ดูเหมือนอันเดียวกันใช่ไหม ครับ แต่ในการอธิบายเนี่ยคนละแง่ ครับพระอาจารย์ สัมมาสัมพุทธะเนี่ยมักจะเน้นในแง่ของการรู้ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบจะแปลอย่างนี้ ตรัสรู้หมายถึงว่ารู้ขึ้นมาเอง แต่ในพุทโธเนี่ยจะแปลให้เต็มความของคำว่าพุทโธคือ ทั้งรู้ทั้งตื่นและเบิกบานและเน้นที่ตื่น ครับพระอาจารย์ เนี่ยผมเตรียมคำถามมาถามพระอาจารย์ว่า แต่ละเนี่ยพุทโธที่พระอาจารย์บอกว่ารู้ตื่นและเบิกบาน รู้อะไรครับพระอาจารย์ ตอนรู้เนี่ยก็คือรู้วิชชา ครับ ตัววิชาสำคัญคืออาสวัคยายานรู้ความจริงของโลกนี้แล้วอะไรไม่ติด ปล่อยโลกอยู่กับโลก แล้วพระองค์ก็รู้อยู่ต่างหาก ครับพระอาจารย์ ไม่หลงไปติดในสิ่งที่รู้ด้วย ไม่เวียนว่ายตายเกิดไม่ไปยึดติด หมดกิเลสหมดตัณหาหมด ครับ อุปาทาน ครับพระอาจารย์ เห็นเพราะเห็นความจริง แต่ถ้าเห็นแล้วยังไม่ถึงที่สุดเห็นแต่ไม่หายสงสัยมันก็ยังติดอยู่ ครับพระอาจารย์ นี่ท่านหายสงสัยแล้วรู้จนหายสงสัยเรียกว่าตรัสรู้ ครับพระอาจารย์ ส่วนพุทโธในพุทธคุณตอนท้ายๆเนี่ยเน้นเอาที่คำว่าตื่น ครับพระอาจารย์ ตื่นในที่นี้หมายถึงว่าเหมือนคนทั่วไปเนี่ยหลับไหลกันอยู่ ตาตื่นอยู่เนี่ยนะ แต่เหมือนจิตยังหลับไหลอยู่ ครับพระอาจารย์ นึกออกไหมคำเนี่ยครูบาอาจารย์เคยใช้ว่า คนที่ยังไม่เคยเจริญสติเลยเนี่ยเหมือนคนที่หลับฝันอยู่ตลอดเวลา ตื่นตาตื่นอยู่นะแต่ใจคิดนึกโดยที่ขาดสติ คนนั้นคือยังกำลังหลับ ครับ หลับฝันอยู่ ยังไม่เห็นความจริงว่าจิตคิดเป็นยังไง จิตเผลอเป็นยังไงไม่เห็นเลยไม่รู้เลย ครับ ของพระองค์คือพระพุทธองค์เนี่ยพอตรัสรู้ขึ้นมา จิตของท่านก็ตื่นโพลงเต็มที่แน่นอนนะไม่หลับไหลไม่หลับฝัน ความตื่นนี่มีตื่นสองแบบ ตื่นทางกายกับตื่นทางใจ ครับพระอาจารย์ ตื่นทางกายก็พระองค์ก็ไม่เห็นแก่นอน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่นอน ครับพระอาจารย์ ด้วยร่างกายเนี่ยเป็นกองแห่งรูปที่หยาบ ครับ เมื่อใช้งานมันก็ต้องมีการพักผ่อน ครับพระอาจารย์ แต่พระองค์ไม่ได้เห็นแก่นอนคือไม่ได้เอาแต่นอนนานๆในพุทธกิจ5ของพระองค์เนี่ยนะมีเวลานอนอยู่นิดเดียวไม่กี่ชั่วโมง ครับพระอาจารย์ เคยได้ยินไหม เคยได้ยิน เช้าบิณฑบาต ครับ เย็นเนี่ยแสดงธรรม ครับ โปรดญาติโยมค่ำให้โอวาทพระภิกษุจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยตอบคำถามเทวดา มีเวลานอนนิดเดียวเพราะเช้ามืดก็ตื่นมาเดินจงกรมพิจารณาสัตว์โลกว่าเดี๋ยวจะไปโปรดใครต่อ ครับ แล้วก็ไปโปรดโดยการไปบิณฑบาต ครับ บิณฑบาตที่ว่าเนี่ยบางทีอยู่ไกล พระองค์ก็ไปด้วยพระบาทเปล่าเดินไปไกลก็ไป ครับ อยู่ต่างเมืองต่างถิ่นต่างแคว้นท่านก็ไป ครับพระอาจารย์ บางทีก็ไปกับหมู่ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายอันนี้คือตื่นทางใจขออภัยตื่นทางกาย ครับ ตื่นทางใจคือตื่นจากความเห็นผิดต่าง อืม ๆ เคยหลงไหลในกามคุณ ก็ตื่นมาจากกามคุณ ครับ ไม่หลงไหลในกามคุณ เคยติดใจในฌานที่ไปเรียนกับอาราธนาบทอุทกดาบท ก็ตื่นมาจากความติดนิ่งติดว่าง ครับพระอาจารย์ ตื่นจากตบะที่บำเพ็ญผิดด้วยความเข้าใจว่าบำเพ็ญตบะแล้วจะบรรลุก็ตื่นจากตัวนั้นอีก ตื่นจากทิฏฐิผิดที่ถือวันนะครับ พระอาจารย์ อย่างเงี้ยนะก็ตื่นมาเป็นทุกๆเรื่องที่เห็นผิดต่าง ครับพระอาจารย์ ๆ กลายเป็น นะครับ ผู้ตื่นมาแล้วก็ความตื่นของพระองค์เนี่ยนะถ้าตื่นพระองค์เดียวเนี่ยไม่อัศจรรย์ ครับ นี่พระองค์ไปปลุกคนอื่นให้ตื่นด้วย นี่คือความอัศจรรย์นึกไหม ครับ ถ้าตื่นองค์เดียวนั่นก็เป็นพระปัจเจกพุทธะ อันนี้ ครับพระอา พ จา ระ ร องค์ ย์ ไปปลุกคนอื่นให้ตื่นด้วย ครับ นี่คือความอัศจรรย์ซึ่งนานๆจะมีบุคคลอย่างนี้ขึ้นมา ก็คือมีความสามารถในการปลุกคนอื่นให้ตื่นได้ด้วย แล้วก็คำสอนท่านที่ไปปลุกคนอื่นเนี่ยก็ถึงกลายเรียกว่าเป็นศาสนา
ขึ้นมา ครับอาจารย์ มีสาวกมีภิกษุมีภิกษุณีมีอุบาสกอุบาสิกาที่ตรัสรู้ตามคือตื่นตาม ครับอาจารย์ เป็นพุทธะเป็นพุทธะที่รู้ตามตื่นตามก็เรียกว่าอนุพุทธะ ครับพระอาจารย์ครับพระอาจารย์กราบสาธุครับพระอาจารย์พระอาจารย์ครับเมื่อครู่พระอาจารย์เมตตาอธิบายผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานล่ะครับพระอาจารย์ ผู้บานเนี่ยคือบางคนเนี่ยเข้าใจว่ารู้เนี่ยมันจะต้องแบบ รู้ยังไงรู้ซึมๆรู้นิ่งๆเงียบๆทื่อ ครับพระอาจารย์ ๆไม่ใช่ ครับ รู้แล้วควรจะเบิกบาน มีคำอธิบายของผู้ที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์หรือพระสาวกพระอริยะต่างๆเนี่ยนะคือพระเจ้าประเสนทิโกศล ครับ เวลาท่านเห็นพระภิกษุในพุทธศาสนาเนี่ยท่านเกิดความเลื่อมใส ครับ ท่านก็พรรณนาออกมาคำพรรณนานั้นนะพระพุทธเจ้ายังให้พระภิกษุทั้งหลายทรงจำเอาไว้ว่า นี่เป็นคำพรรณนาเรียกพระภิกษุในพุทธศาสนาที่ถูกต้อง ครับพระอาจารย์ ในการเรียกครั้งนั้นนะมีคำหนึ่งก็คือบอกว่าภิกษุของพระองค์ดูผ่องใสเบิกบาน หมายความว่าพระภิกษุของพระองค์ที่ว่าดูดีน่าเลื่อมใสแล้วก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะไม่ได้เป็นผู้เสื่องซึม ไม่ใช่เป็นผู้แข็งทื่อ ครับ ๆไม่ พระอาจารย์ ใช่เป็นผู้เคร่งเครียด ครับ นั้นไอ้ความที่ว่ารู้ตื่นเนี่ยจะเช็คยังไงว่าถูกต้องหรือเปล่ามันต้องรู้ตื่นและเบิกบานด้วย ถูกไหม ใจเบิกบาน ใจเบิกบานใจของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย ครับ เวลาอยู่ที่ไหนท่านจะมีความผ่องใสเบิกบาน ไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็รื่นรม ไม่ใช่อยู่ที่ไหนแล้วก็น่ากลัวเคร่งเครียด ดุ เกรงเกรงดุอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนึกออกไหมอยู่ที่ไหนก็รื่นรม คนเข้ามาในเขตที่ท่านอยู่ในอาวาสที่ท่านอยู่ในนั้นจะได้รับกระแสแห่งความรื่นรมด้วย ครับ นึกออกไหม เป็นผลจากการปฏิบัติธรรมนี่แหละ อยู่ที่ไหนก็รื่นรมที่นั่น ครับ เหมือนกันนะ อาจารย์ อยู่ป่านั้นก็รื่นรม อยู่ถ้ำไหนถ้ำนั้นก็รื่นรม อยู่อาวาสไหนอาวาสนั้นก็รื่นรม ครับพระอาจารย์ จึงเรียกว่าเรียกวัดสมัยก่อนเรียกว่าอาราม ครับ อารามมาจากคำว่าอารัมมะรื่นรมน่ารื่นรม สถานที่แห่ง สถาน นี้ ที่แห่งนี้น่ารื่นรม เพราะพระผู้ปฏิบัตินี่แหละ มีเป็นที่อยู่ของพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากมายยุคในสมัยพุทธกาลมีพระที่ปฏิบัติดีมากมาย ครับพระอา ร จาว ร บ ย์ รวมกันอยู่ใน อารามกลายเป็นที่นั้นเป็นที่น่ารื่นรมรื่นรมคือมีผู้ปฏิบัติดีอยู่มากด้วย แล้วก็นัยยะของอีกแง่หนึ่งคือทางด้านกายภาพ สถานที่นั้นต้องเป็นสถานที่ที่น่ารื่นรมแม้แต่คนที่ไม่มีจิตสัมผัสอะไรนะเข้าไปก็ต้นไม้ร่มรื่นสะอาด ครับ ไม่ใช่มีขยะสกปรกไม่ใช่มีแต่อะไรสิ่งก่อสร้างเบียดกันไม่ใช่อย่างนั้น ครับพระอาจารย์ มีต้นไม้มีสถานที่น่ารื่นรมมีลมพัดอ่อนๆมีลำน้ำไหลผ่านหรือมีแหล่งน้ำอะไรเงี้ย ครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ครับ ท่านเบิกบานนี่ เพราะว่าท่านไม่ได้ไปเครียดอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ครับ ทำ อาจารย์ แข็งๆซึมๆทื่อ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยฮะ ๆบางคนเข้าใจว่าถ้าจะทำจิตให้ดีก็คือไปทำให้เนินนิ่งๆแข็งๆซึมๆทื่อๆมันเผลอไปก็รีบดึงมาบังคับให้มันนิ่งๆอะไรเงี้ยนะอย่างนี้เรียกว่าทำแล้วเครียดไม่ใช่เบิกบานไม่ใช่อาจจะรู้ดูเหมือนว่าตื่น แต่ที่แน่ๆไม่เบิกบาน เข้าใจแล้วครับ ดูเหมือนมีสติ ตัวเช็คอีกตัวหนึงก็คือว่าที่ว่ารู้ตื่นเนี่ยต้องเบิกบานด้วย มันแฮปปี้อย่างนี้แหละครับพระอาจารย์ มันไม่ถึงกับหัวเราะเอิกอาร์กนะครับ แต่ว่ามันมีความเบิกบานอยู่ข้างใน สังเกตดูจากพระพุทธรูป ครับ พระพุทธ อา รู จา ป รย์ เนี่ยจะมียิ้มน้อยๆแล้วก็ที่ว่าตื่นอยู่เนี่ยไม่ได้ปั้นพระพุทธรูปหลับตา จะมีลืมตานิดๆคือมีเพื่อสื่อว่ายังตื่นอยู่นะครับ พระอาจาร มี ย์ สติรู้ตื่นอยู่ ครับ แล้วก็หน้าไม่บึ้งหน้าจะมีปากมุมปากจะยิ้มนิดๆมีแสดงถึงว่าพระพุทธเนี่ยมีความเบิกบานด้วย ครับพระอาจารย์ สาธุครับพระอาจารย์ พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขออนุญาตตัวถัดไปครับพระอาจารย์ คุณพุทธคุณข้อต่อไป ครับ เมื่อกี้ถึงข้อไหนอรหังสัมมาสัมพุทโธ สัมมาสัมพุทโธ ข้อต่อไปวิชชาจารณะสัมปันโน ครับพระอาจารย์ ข้อนี้เนี่ยแปลกันว่าถึงพร้อมด้วยวิชชาและจารณะ ครับพระอาจารย์ แป
แปลแล้วก็ต้องแปลอีก ครับพระอาจารย์ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะพึงถึงพร้อม วิ ยัง ชา ไง คืออะไร ถึง วิ พร้อม ชา ยังไงครับ วิชาก็คือตรงข้ามกับอวิชชา ครับพระอาจารย์ นะครับวิชาคือความรู้ถ้าแปลจริงๆแล้วคือว่าถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติจรณะก็คือความประพฤติ ครับพระอาจารย์ และจริงๆคำแปลของจรณะอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าเป็นทางดำเนินจรณะมาจากจระดำเนินไปเหมือนจราจรอย่างนั้นนะครับ พระอาจารย์ จระจรณะก็คือทางดำเนินไปไหนดำเนินให้ถึงวิชาดังนั้นคำนี้ต้องมาคู่กัน วิชาและ จริงๆแล้วจรณะเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดวิชา ครับ ให้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะวิชาเนี่ยวิชาและจรณะเนี่ยเมื่อรวมกันจะเทียบได้กับไตรสิกขาตัววิชาก็คือตัวปัญญา ปัญญาครับ จรณะนี่ก็อยู่ในทั้งศีลและสมาธิ ครับพระอาจารย์ จริงๆแล้ว เรียกให้เต็มจริงๆว่าศีลสิกขาจิตสิกขาและปัญญาสิกขา ครับพระอาจารย์ พระองค์ฝึกตนมา ครับ ฝึกตนมาด้วยทำจรณะให้ถึงพร้อมนะสัมปันโนนะจรณะสัมปันโนแล้วจึงได้วิชาสัมปันโนด้วย ไม่ใช่วิชาเดียวหมายความว่าไงได้วิชาสาม เคยได้ยินไหมวิชาสาม ครับ มีอะไรบ้างลำลึกชาติได้ก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ครับพระอาจารย์ รู้จุติและอุบัติของสัตว์อื่นทั่วๆไปด้วย ครับ จุตูปปาตญาณ ครับ แค่2อย่างเนี้ยยังไม่พอ ครับ เรียกว่าไม่ถึงพร้อมต้องมีที่ 3 เพราะว่าถ้าไม่มีวิชาที่3นะยังไม่เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ยังไม่เรียกว่าสัมมาสัมพุทธะก็คือวิชาที่ 3 คืออาสวัคยญาณ อืม พ้นจากอาสวะ ครับพระอาจารย์อืม ผู้ที่เป็นมีวิชา2ยังเป็นถือว่ายังอยู่เป็นวิชาแบบโลก ครับพระอาจารย์ ถ้าเป็นโลกุตระ ครับ พ้นโลกขึ้นมาต้องมีวิชาที่3นี่ พระอาจารย์ครับ ครับ ขออนุญาตครับดังนั้นพระอรหันต์ท่านมีวิชาสามไหมครับ วิชา3ผู้ที่ได้วิชา3นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วก็มีพระอรหันต์อีกหลายรูป แต่ไม่ทุกรูปที่เป็นพระอรหันต์ที่ได้วิชาสามครับ ต้องได้วิชา3เนี่ยเป็นพระอรหันต์สิก็ตัวคำสุดท้ายเนี่ยจะเป็นระบุว่าเป็นคุณสมบัติของพระอรหันต์คืออาสวัคยญาณ เข้าใจแล้ว ถ้า ครับ ไม่ใช่พระอรหันต์ก็จะได้วิชา เข้าใจแล้วค 2 รับ มีแค่2วิชา เข้าใจแล้ว วิชาที่ ครับ 3ไม่ได้ ครับพระอาจารย์ อันนี้จรณะเนี่ยตัวยาวเลยแหละ ครับ เพราะว่าจรณะมีอยู่15 ข้อ ความประพฤตินะครับพระอาจารย์ครับ จรณะเนี่ยนะถ้า15 ข้อมันจำยากก็จำเพียงแค่4ชุด ครับพระอาจารย์ ชุดแรกมีข้อเดียว ครับ ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยศีล ครับพระอาจารย์ ชุดที่2อปันนกะปฏิปทา ครับ มีอยู่3ข้อใครเคยเรียนนักธรรมตรีน่าจะพอได้ ครับพระอาจารย์ ไม่เคยครับ จะมีอินทรียสังวร ครับพระอา อิ จาน รย์ ทรียสังวรโภชเนมตัญยุตา ชาคริยานุโยกอินทรียสังวรคือสำรวมอินทรีย์อินทรีย์ในที่นี้หมายถึงตาหูจมูกลิ้นนะตาหูจมูกลิ้นกายใจสำรวมอินทรีย์จริงๆแค่กายอินทรีย์แค่กายตาหูจมูกลิ้นกายกระทบกับโลกแล้ว ถ้ามันทำให้เกิดกิเลส ครับ ต้องรู้ทันกิเลสอย่าให้กิเลสมาครอบงำ ครับ เห็นอะไรแล้วเกิดกิเลสต้องรู้ทันกิเลสจะให้กิเลสครอบงำได้ยิน ครับ อะไรแล้วเกิดกิเลสต้องรู้ทันกิเลสจะให้กิเลสครอบง ครับพระอาจารย์ ำแล้วถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วต้องเห็นบ่อยๆ หรือได้ยินบ่อยๆ ก็เลี่ยงซะ ครับพระอา อ จา ย่าร ย์ ไปอยู่ในสถานที่ที่มันมีสิ่งมากระทบแล้วยั่วกิเลสแล้วรู้ไม่ทันจะกลายเป็นว่าคนที่มีสติยังไม่ถึงพร้อมพอเนี่ยนะมันก็จะถูกกิเลสครอบงำได้ง่าย ครับพระอาจารย์ ต้องเลี่ยงเรียกว่าการสำรวจอินทรีย์แต่ไม่ใช่หมายความว่าจะไม่ดูไม่ฟังไม่กิน ไม่ใช่อย่างนั้น ครับพระจรย์ ก็ดูก็ฟังก็กินนั่นแหละแต่ว่า ดูฟังกินแล้วก็ระวังใจของตัวเองว่าอย่าให้มีกิเลสหรือว่ามีแล้วให้รู้ให้ทันให้ไว ท่านถึงพร้อม ๆอันนี้ถึงพร้อม ถึงพร้อม ไม่มีกิเลส ครับ มีความสำรวมระวังในอินทรีย์ ครับพระอาจารย์ โภชเนมตัญยุตา มีความประมาณในการบริโภค ครับพระอาจารย์ นะชาคริยานุโยกก็คือมีความตื่นความตื่นก็ได้อธิบายไปแล้วในแง่ของพุทโธก็คือมีความตื่นทางกายและตื่นทางใจ ครับพระอาจารย์ ชุดที่เท่าไหร่ละชุดที่ สาม 3ชุดที่3เรียกว่าสัตธรรม7 ครับพระอาจา สั ร ต ย์ ธรรม7จะมี
ศรัทธาหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะ ครับ วิริยาลัมภะสติแล้วก็ปัญญา7ข้อนึกออกไหมต้องแปลไหม ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องแปลนะ พระอาจารย์เคยสอนไปแล้วในเทปอื่นที่ผ่านมาใช่ครับ ชุดต่อไปชุดสุดท้ายฌาน4 ครับพระอาจารย์ ครบไหมครบ15ไหมบวกแล้ว ครบครับครับพระอาจารย์ใช่ครับ นั่นแหละ 15 ครับ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะต้อง ครับ เป็น พระอาจารย์ นั่นคือมีความประพฤติดี ครับ และมีความรู้ดีด้วย ครับ รู้ดีที่ว่าเนี่ยไม่ใช่รู้ดีแบบจดจำอะไรแบบ เหมือนที่เราเรียน เรียนทั่ว ครับ ทั่วไปไม่ใช่ความรู้แบบโลกแต่เป็นความรู้ระดับอาสวัคยายานแล้วมีความประพฤติดีประพฤติยังไง ก็ดูในจรณะทั้ง15นั้น ครับ วิ พระ ชา อาจาร จ ย์ รณะสัมปันโนสุขโต ครับพระอาจารย์ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดี ครับพระอาจารย์ ไปไหนก็ไปดีไม่ใช่ไปร้ายนึกออกไหมเวลาคนมาร้ายกับคนมาดีมาไม่เหมือนกันนะครับ พระอาจารย์ คนมาดีพระพุทธเจ้าเนี่ยไปไหนก็ไปดี ไม่เป็นภัยกับใครนี่คือความหมายแง่ที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยทางไปก็ดี ครับพระอาจารย์ ก็คือมรรคมีองค์ ครับ8ไอ้ที่ว่าไปดีเนี่ยถึงจุดหมายด้วยดีด้วย ครับพระ จุ อา ด จา ห ร มาย ย์ ก็ดี จุดหมายก็คือพระนิพพาน แล้วไปแล้วสำเร็จด้วยดีสำเร็จด้วยดีก็คือว่าสำเร็จแล้วไม่กลับมามีกิเลสอีก ครับพระอาจารย์ ไม่ต้องมาทำงานใหม่ ครับ เสร็จแล้วคือเสร็จเลย ครับพระอาจารย์ คือไม่หวนกลับมาเป็นปุถุชน ครับ ไม่หวนกลับมาเป็นผู้มีกิเลสอีก ครับพระอาจารย์ คือไปด้วยดีเอาคร่าวๆแค่นี้นะ ครั จ บ ริงๆความหมายมีอีกหลายแง่หลายมุมใน ครับ คำว่าสุกโต ข้อต่อไปโลกับวิทู ครับพระอาจารย์ รู้แจ้งโลกโลกเนี่ยในความหมายเนี่ยมีอยู่โลกอยู่3แบบ ครับพระอาจารย์ สังขารโลก ครับพระอาจารย์ โลกคือสังขารทั้งหลาย สัตวโลกโลกคือหมู่สัตว์ โอกาสโลกโลกคือโอกาส โลกโอกาสนี่เป็นยังไง ครับพระอาจาร ก็ ย์ คือเป็นที่อยู่ของหมู่สัตว์นั่นแหละ แปลด้วยแล้วก็คือว่าโลกในอวกาศ ถ้าในพูดในสำนวนแบบปัจจุบันก็คือว่าโลกในอวกาศก็คือว่าเป็นที่อยู่ของสัตว์โลกทั้งหลาย ครับพระอาจารย์ ก็คือสังขารโลกเนี่ยเป็นคำที่ความหมายกินรวม2ข้อหลัง ครับพระอาจารย์ บรรดาความปรุงแต่งทั้งหลายเรียกว่าเป็นเรื่องของทางโลก สังขาร สังขารส่วนไอ้พวกที่เป็นมีวิญญาณ มีเจตนาเรียกเป็นพวกสัตว์ไอ้พวกที่ไม่มีวิญญาณไม่มีเจตนาก็เป็นพวกโอกาสโลก ที่พระอาจารย์พูด ที่เป็น มา ที่อยู่ ที่พระอาจารย์พูดมาไม่มีอันไหนเป็นเราเลยพระอาจารย์ ก็นี่ไงพระพุทธเจ้าก็รู้แจ้งโลกว่าโลกทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้ เขาเป็นอย่างนี้ของเขาเองฮะ แล้วทั้งหมดเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาด้วย อ๋อ รู้ รู้ แจ้ แจ้ ง งเขาไปได้อีก รู้แจ้งว่า ครับ มีอะไรบ้าง และรู้แจ้งด้วยว่ามันเป็นไปยังไงด้วย ครับพระอาจารย์ นึกออกไหมพอรู้แจ้งอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาท่านสอนให้สัตว์โลกที่กำลังเป็นทุกข์อยู่ ท่านก็สอนให้สัตว์โลกนั้น ดูมาที่โลกส่วนตัวของแต่ละคน เวลาท่านสอนนะให้รู้โลกเนี่ยรู้โลกเวลาท่านสอนคนทั้งหลายท่านไม่ได้สอนให้รู้โลกข้างนอก ท่านสอนให้รู้โลกคือกายและใจนี้ ครับพระอาจาร กาย ย์ และใจนี้จะรู้ว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงก็อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจ ครับพระอาจารย์ รับรู้ แต่เราไม่ต้องไปรู้ข้างนอก รู้ที่กายและใจเนี่ยก็เรียนรู้ได้ว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เกิดความเข้าใจความเป็นไปของกายและใจ หมดความยึดมั่นถือมั่นในกายและใจ พอเข้าใจโลกนี้โลกข้างนอกไม่มีปัญหา เพราะโลกเดียวกันครับพระอาจารย์ มันเป็นมีอาศัยเพียงช่องทางรับรู้สื่อกันระหว่างโลกในกับโลกนอกก็คืออายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ครับพระอาจารย์ครับสาธุครับ เหมือนย่อลงมาเนี่ยคือโลกนี่ก็โลก เวลาเรียนให้เรารู้แจ้งนี้นะพระพุทธเจ้า ครับ น่า อาจารย์ น่าจะรู้แจ้งหมดทุกโลกที่ ที่กล่าวมาคือทั้ง3โลกที่ว่าสังขารโลก สัตวโลก โอกาสโลกท่านรู้แจ้งหมด แต่เราในฐานะสาวกเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้แจ้งตามท่านทั้งหมดนั้น ครับ เพราะเราเรียนไม่ไหว ครับ ความสามารถไม่พอ ถ้าจะเอาให้ได้อย่างท่านก็ต้องไปอีก4 2 8 แสนกับ ยังไม่รู้จะจะได้หรือเปล่า ก็เราก็เอาโลกที่มีปัญหานี้ โลกที่สร้างปัญหาก็คือโรคที่ยึดว่าเป็นเรา คือกายนี้ใจนี้ ถ้าเป็นคนไหนก็ของคนนั้นของ
M ก็ ครับ กายนี้ใจนี้ของ M นี้ ครับ นึกออกไหมเนี่ยรู้แจ้งโลกเราก็รู้แจ้งโลกเล็กๆของเรา ครับพระอาจารย์ ไอ้บ้าง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิครับพระอา อ จาร นุต ย์ ตโรปุริสธรรมสารถิแปลก่อนนะมันยาว ครับ แปลว่าเป็นผู้ฝึกสอนบุรุษ ผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าบุรุษในที่นี้หมายถึงคนทั่วๆไป ครับพระอาจารย์ ไม่ใช่หมายถึงว่าเฉพาะผู้ชาย แปลง่ายๆว่าเป็นผู้ฝึกสอนผู้ที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ตัวคำสำคัญคือว่าสารถิคือสารถี ครับพระอาจา สาร ร ย์ ถีคนไทยเข้าใจเพียงแค่ว่าเป็นคนขับรถ ครับ จริงๆ สารถีเป็นคำโบราณ ครับพระอาจารย์ คำโบราณคำเก่า สารถีเนี่ยก็คือคนขับเกวียนนั่นแหละ ครับ แต่กว่าจะขับเกวียนได้ก็ต้องฝึกควายก่อน ฝึกวัวก่อน ครับพระอาจารย์ ฝึกควายฝึกวัว ถ้าเป็นม้าก็ต้องฝึกม้า ครับ หมายถึงว่ากว่าจะเป็นสารถีได้ต้องเป็นผู้ฝึกสัตว์นั้น ตัวความหมายจริงๆของคำว่าสารถีไม่ใช่เป็นคนขับ แต่เป็นคนฝึก ครับ นึก พระ ว่า อาจาร เป็น ย์ คนสอนดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้สอน ครับ สอนใครสอนคนที่สอนได้ ครับพระอาจารย์ม คนที่ควรสอนได้เนี่ยก็คือปุริสธรรมะธรรมะแปลว่าผู้ควรฝึกแปลว่าจริงๆแปลว่าฝึก ครับ ผู้ถูกฝึกก็ปุริสธรรมะ อ่า ธรรมะเนี่ยนะแปลว่าฝึก ครับพ แป ระ ล อาจาร ว่า ย์ ฝึกแปลว่าศึกษาความหมายก็คล้ายๆกับว่าศิกขา ครับพระอา ห จาร รื ย์ อว่าภาวนาเนี่ยก็คือสอนให้ศึกษาและภาวนา ครับ สอนให้ฝึกตน ครับ โดยที่พระองค์ฝึกตนเองก่อนนี่ส่วนสำคัญนะครับ คำสำคัญคือเป็นสารถิเนี่ยเป็นผู้ฝึกเขาแล้วผู้ที่ฝึกที่ดีควรจะฝึกตนก่อน ครับ เวลาสอนเขาเนี่ยตัวเองทำได้ด้วย ครับ พระองค์ทำได้ด้วยแล้วจึงไปสอน ครับ ไม่ใช่ว่าสอนไปตัวเองก็เละเทะไม่ใช่อย่างนั้น ครับพระอาจารย์ นึกออกไหม นึกออกครับ เนี่ยแล้วที่สอนเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์ของพระองค์ ครับ เพื่อประโยชน์ของผู้ถูกฝึกนั่นเอง ไม่ได้สอนเพื่อให้มากราบไหว้ไม่ได้สอนเพื่อบูชา ไม่ได้สอนเพื่อประโยชน์ในด้านลาภสการะ แต่สอนเพื่อให้ผู้ที่ถูกฝึกนั้นพ้นทุกข์ ครับพระอาจารย์ นี่ ครับ เป็นผู้เลิศเป็นอนุตตโรด้วยแง่แบบนี้ คือพระองค์ฝึกของพระองค์เอง จะเป็นพุทธเจ้าได้ พระองค์ก็ฝึกตนมาก่อน ครับพระอาจารย์กลับขอโอกาสครับอนุตตโรแปลว่าอะไรครับพระอาจารย์ อนุตตโรก็คือว่าไม่มีอื่นใดยิ่งกว่า อ๋ออะที่แปลว่าไม่นะครับพระอาจารย์ อ่ะอุตตระ อุตตระแปลว่าเหนือ เหนือ ไม่มี ครับ อะไรเหนือกว่า ไม่มีอะไรยิ่งกว่า เวลาแปลเป็นไทยก็จึงแปลว่าเป็นผู้ฝึกสอนผู้อื่น แบบไม่มีใคร เป็นผู้ฝึกบุคคลผู้ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ครับพระอาจารย์พระอาจาร อ ย์ นุตตระอนุตตโร ครับ พุทธคุณข้อต่อไป ครับ นะอะไรนะสัทธาเทวมนุษสานัง ครับพระอาจารย์ สัทธาเนี่ยแปลกันว่าศาสดา แปลแล้วก็ยังต้องแปลอีก บางทีก็แปลว่าครู ครับ ครูเองก็เป็นคำบาลีเหมือนกันนะครู ครับ นะสัทธาเนี่ยแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็เป็นว่าผู้สอน ครับ สัทธาเทวมนุษย์สานังเป็นผู้สอนคือเป็นครูเป็นผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ครับ สอนมนุษย์ด้วยสอนเทวดาด้วยหมายถึงว่าจะมีผู้ที่ได้รับการฝึกสอนและได้ผลเนี่ยก็คือมนุษย์และเทวดา ถ้าไม่ใช่มนุษย์และเทวดาเนี่ยก็ได้แต่เห็นแล้วก็อยากดำเนินตามเป็นพระโพธิสัตว์ได้อยู่ เช่นช้างนาราคิรี ช้างปาริไหลยกะอะไรเงี้ย ค นะ รับ อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้บรรลุมรรคผล แต่ถ้าจะให้บรรลุมรรคผลแล้วก็คือมีเทวดาและมนุษย์ เราโชคดีครับพระอาจารย์ เราคือผมอย่างเงี้ย มนุษย์เนี่ยครับพระอาจารย์ และที่สำคัญนะ โชดี พระองค์สอนมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ ครับ ไม่ได้สอนมนุษย์ให้เป็นเทวดาแปลกพิเศษ หรือว่าเป็น X-Men ครับพระอาจารย์ สอนมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ ก็คือมนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูง ครับ มณอุสยะก็คือผู้มีใจสูง ครับพระอาจารย์ สอนให้มนุษย์ให้เป็นผู้มีใจสูงก็คือ สอนให้มีคุณธรรม ครับพระอาจารย์ ไม่ต้องมา
อะไรอะทำตัวแปลกๆพิสดารคนสมัยก่อนคิดว่า ถ้าทำตัวให้เหมือนวัวได้เนี่ยวิเศษทำตัวให้เหมือนสุนัขได้นี่วิเศษมีนะพวกที่แบบว่าพยายามจะเป็นพระอรหันต์ด้วยการเรียนแบบวัวเรียนแบบสุนัขโอ้โหพระพุทธเจ้าบอกว่าไร้สาระมาก ตอนพระองค์ทำทุกขกิริยานั้นไม่ได้ทำพวกนี้เลยเพราะรู้เลยว่าไร้สาระ ครับอาจารย์ แล้วก็มนุษย์ควรมีความละอาย ก็ควรจะมีเสื้อผ้านุ่งห่มอวัยวะอะไรควรปิดก็ควรจะปิดไม่ควรไม่ใช่ว่าจะเปิดเผย เป็นชีเปลือยอย่างนั้นสอนมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ก็คือให้มีใจสูงขึ้นมา ไม่ใช่ตกต่ำไปตามกิเลส ครับอาจารย์ รู้ทันกิเลสแล้วจิตใจก็พอรู้ทันจิตใจก็สูงขึ้นมา ถ้ารู้ทันระดับพ้นจากกิเลสไปก็นี่สูงแบบไม่ตกมาอีก ครับอาจารย์ เหมือนการสอนเทวดาก็ให้เป็นเทวดานี่มี3แบบ ครับ มีเทวดาแบบสมมุติเทพ ครับอาจารย์ อุปปัตติเทพ ครับอา แล้ว จา ก็ รย์ วิสุทธิเทพ ครับอาจารย์ สมมุติเทพก็คือเป็นคนนี่แหละ แต่เราสมมุติให้มันเป็นเหมือนเป็นเทพ เช่นพระราชาทั้งหลายพระราชาแล้วก็เรียกภาษาบาลีเรียกว่าเทวะก็เรียกเป็นเทพเป็นสมมุติเทพ ครับ พระองค์ก็สอนสมมุติเทพให้เป็นพระอรหันต์เป็นพระสกิทาคาพระอนาคา ครับ เป็นพระอริยะเจ้า ครับอาจารย์ สอนอุปปัตติเทพก็คือเทวดาจริงๆ เทวดาด้วยอุบัตินั้นก็สอนเทวดาให้บรรลุมรรคผลด้วย อย่างเช่น สอนพุทธมารดาที่ไปเกิดบนชั้นดุสิตก็สอนให้พุทธมารดานั้นบรรลุมรรคผล พร้อมทั้งพระเทวดาอื่นก็บรรลุด้วย ครับอาจารย์ แม้กระทั่งสอนได้แม้กระทั่งพระพรหม ครับ ขออย่างเดียวขอให้เป็นรูปประพรหมถ้าเป็นอรูปประพรหมเนี่ยสอนกันไม่ได้แล้ว ครับ ก็เขาไม่มีตาไม่มีหู ไม่เห็นไม่ฟังอะไรสอนไม่ได้ หรือว่าเป็นอสัญญีพรหมมีแต่ร่างกายจิตดับอย่างนี้ก็สอนไม่ได้นะดังนั้นต้องเป็นรูปประพรหม ครับอา เท่า จาร นั้น ย์ ที่จะสอนได้สอนเทวดาสอนไปสอนมาเนี่ยถ้าบรรลุถึงขั้นเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดนี้จะเรียกว่าวิสุทธิเทพเทพผู้บริสุทธิ์ ครับ แม้แต่เป็นมนุษย์อยู่เนี่ยถ้าบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็เรียกว่าวิสุทธิเทพ ครับอาจารย์ สุดท้ายภัควา ครับอาจารย์ ภัควาเนี่ยเป็นศัพท์ที่คนจะสับสนกันมากอยู่ ครับอาจารย์ แปลกันว่าพระผู้มีพระภาค แปลแล้วก็งงอยู่ดีใช่ไหม ครับอาจารย์ เป็นยังไงพระภาคเนี่ย ครับ จริงๆแล้วภัควาเนี่ยเป็นศัพท์โบราณ ใช้เรียกบุคคลที่เราเคารพนับถือเป็นผู้เลิศเป็นผู้เลิศประมาณเนี้ยโดยศัพท์แล้วเนี่ยแปลว่าผู้มีโชค โภคะอย่างนี้เหรอครับอาจารย์ เป็นผู้มีโชคโชคดี อ๋อครับอาจารย์ เดิมจริงๆเอามีเดิมหลายเดิมนะ เดิมจริงๆนั่นก็คือเป็นชื่อของเทวดาเป็นชื่อของเทพเจ้าองค์หนึ่ง ครับอาจารย์ เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนั้นเวลาเรียกใครด้วยความนับถือก็เรียกท่านผู้นั้นเนี่ยเหมือนบันดาลโชคลาภให้ วันนี้โชคดีเหลือเกินได้พบท่านภัควาอย่างนี้ เข้า นะ ใจแล้วครับ ก็เรียกอย่างนี้ อืม ถ้าใครนับถือท่านองค์ไหนก็เรียกองค์นั้นว่าภัควา ครับ จนถึงกระทั่งพระพุทธเจ้าเรา คนทั้งหลายนับถือพระพุทธเจ้าก็เรียกพระองค์ว่าภัควา ครับ นั้นในบทต้นอิติปิโสภัควาเนี่ยเห็นไหม ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะเหตุอย่างนี้ภัควาเนี่ยถ้าจะแปลโดยที่ไม่ต้องใช้พระผู้มีพระภาคนะเพราะเหตุอย่างนี้ภัควานั้น แล้วก็คุณทั้งหลายของท่านก็คือเหมือนเป็นผู้มีโชค ครับอาจารย์ แต่คำเนี้ยเป็นคำโบราณคำว่าแปลว่าผู้มีโชคเนี่ยเป็นศัพท์ที่แปลตามโบราณ ครับ เอาจริงๆแล้วมีความหมายเฉพาะของพระพุทธเจ้าก็คือว่าเป็นผู้จำแนกแจกแจง เป็นผู้จำแนกแจกแจงหมายถึงว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ยพระองค์สามารถจำแนกแจกแจงได้ เช่นพรหมวิหารมี4ก็4ได้พอดีไม่ขาดไม่เกินนึกออกไหมอิทธิบาทมี4ก็4พอดีไม่ขาดไม่เกิน ท่านจำแนกแจกแจงไตรสิกขาก็มี3ก็3พอดีไม่ขาดไม่เกินไตรลักษณ์มี3คืออนิจจังทุกขังอนัตตาก็3พอดีไม่ขาดไม่เกินอย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าธรรมะทั้งหลายเนี่ยพระองค์นำมาแสดงเวลาจัดหมวดหมู่แล้วก็พอดีไม่ขาดไม่เกิน ครับ อันนี้คือการแจกแจงธรรมะแจกแจงอีกแง่หนึ่งคือว่าแจกแจงให้เหมาะสมกับผู้ฟัง ครับอาจารย์ ใครที่ไปได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าจะได้ฟังธรรมะที่เหมาะสมกับตัวเองพอดี
ใครไปฟังตรงนั้นนะจะรู้สึกว่าวันนี้พระองค์สอนเฉพาะเรา ครับพระอาจารย์ถ้ากลับไปคุยกันเองนะสมมติฟังกันเป็นพันๆเนี่ยนะกลับไปฟังเนี่ยกลับจากฟังธรรมแล้วเนี่ยอาจจะไปคุยกันเองวันนี้พระองค์สอนเรา เหมือนท่านรู้เราได้ยังไง มาเจาะใจเราเลยประมาณ ครับ เราสัมผัสได้เลยว่าพระองค์สอนเรา ครับพระ อย่าง อา เงี้ จาย ร นะ ย์ ทุกคนจะรู้สึกงี้ทั้งหมดเลย ถ้าสอนในหมู่ใหญ่ๆนะจะแจกธรรมะให้ทั่วๆอย่างนี้ ครับ ถ้า อาจารย์ เฉพาะคนก็เอาธรรมะที่เหมาะกับเขาเหมือนต่อยอด ครับ อีกลักษณะคือว่าเหมือนกับจูงเขาณจุดที่เขาอยู่ ไม่ใช่พูดธรรมะที่แบบลึกซึ้งอะไรแล้วนั่งแล้วฟังแล้วไม่เข้าใจไม่ใช่อย่างนั้น แต่เป็นธรรมะที่เหมาะกับเขาพอดี เอาไปใช้ได้ทันที รู้จักจับ ครับ ธรรมะแจกให้พอดีเขาแล้วเขารู้สึกอิ่มนึกออกไหม ครับพระอาจารย์ มันเป็นธรรมะที่เหมาะกับเขาพอดี ครับ พอแจกปุ๊บเขารู้สึกอิ่มเอมในธรรมะนั้น ครับ ถ้าถึงขั้นบรรลุธรรมก็บรรลุธรรมได้สูงสุดเท่าที่เขาจะได้ ตรงนี้สำคัญด้วยนะสูงสุดเท่าที่เขาจะได้ด้วย ครับพระอาจารย์ เช่นคนนี้สามารถได้ถึงเป็นพระอรหันต์พระองค์ก็สอนให้ถึงจุดที่เขาจะเป็นพระอรหันต์ให้ได้ เต็มที่อะ เต็มที่เลยสอนเต็มที่ให้ถึงขั้นนั้น คนนี้จะได้ถึงขั้นพระโสดาบันพระองค์ก็สอนจนกว่าเขาจะรู้ว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราให้ได้ ครับพระอาจารย์ คนนี้ยังไงก็สอนไม่บรรลุหรอกนะพระองค์ก็สอนให้อย่างไรก็ให้เป็นกัลยาณปุถุชน ครับ อย่างน้อยๆให้มีสุคติเป็นที่ไป ครับพระอา และ จารย์ ไปฝึกต่อธรรมะของพระองค์จึงมีอยู่มากมาย ครับพระอาจารย์ เรียกว่าเรียกเป็นจำนวนว่า 84,000 พระธรรมขันธ์อยู่มากมาย ครับพระอาจารย์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาเป็นคนคนเดียวนะสั้นนิดเดียวบางทีคาถาเดียว ครับพระอาจารย์ เช่นสอนพระพาหิยะเนี่ยสอนคาถาเดียวนึกออกไหม ครับ สอนคนอื่นอาจจะ1พระสูตร2พระสูตร ครับ อย่างเงี้ยคือแต่รวมๆแล้วเนี่ยคนก็มากมายหลากหลายพระองค์ก็แจกธรรมะมากมายหลากหลาย เมื่อพูดมากๆก็เลยกลายเป็นว่ามีธรรมะอยู่ 84,000 พระธรรมขันธ์ อัศจรรย์มากครับพระอาจารย์ คือผมยังเคยคิดอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมว่าเท่าที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับพระอาจารย์ เป็นแค่ที่ถูกจดบันทึกเอาไว้ อาจจะผ่าน จดจำ ไว้ใช่ไหมคบ ประมาณว่าแรกเริ่มเลยเนี่ยนะไม่ได้จดเป็นลายลักษณ์อักษร ครับ ใช้จำเอา ครับ จำเอาเนี่ยแม่นกว่ามาบันทึกลายลักษณ์อักษร ครับ โอกาสที่ผิดมีน้อยกว่าจดเป็นลายลักษณ์อักษร ครับพระอาจารย์ เพราะว่าเวลาเขาจำไม่ได้จำคนเดียว อืม จำแล้วเอามาสวดสาธยายพร้อม ๆ กันอันนี้ถ้าจำมาผิดมันจะสวดผิดแล้วก็ เฮ้ยเราสวดอะไรไปเมื่อกี้นี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะต้องแก้ไขเห็นไหมเขาสวดผิดก็ต้องแก้ไขมีการทบทวนกัน แต่ถ้าลอกมาเนี่ยนะเขาจดอย่างนี้ลอกไปบางทีตกไม่เอกตกไม่โท ครับพระอา อั จาน ร นี้ ย์ ภาษาไทยนะแต่ถ้าเป็นภาษาบาลีก็อาจจะตกตัวสะกดไปตัวหนึ่งตกต่อเต่าไปตัวหนึ่งเลยนะความหมายก็เพี้ยนไป ครับพระอาจารย์ เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ครับสาธุครับ พระอาจารย์ครับ อันนี้คือพระพุทธคุณทั้ง 9 ข้อครับพระอาจารย์ มั่นใจครับว่าหลายต่อหลายท่านเนี่ยพอฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยเข้าใจและมีความศรัทธามากขึ้น ว่าอ๋อที่เราสวดอิติปิโสเนี่ยท่านมีความนัยยะลึกซึ้งขนาดนี้ ซึ่ง อันนี้เวลาเราสวดนะเราเข้าใจความหมายแล้วนะอิติปิโสภะคะวะอะระหังมันเข้าใจความหมายเต็มอิ่มของเราสัมมาสัมพุทโธแล้วก็เข้าใจวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภคะวาติเนี่ยนะ พระอาจารย์ ถ้าเอารอบเดียวก็ลงติอย่างนี้ไปได้ ครับ ไปได้เลย แล้วเข้าใจความหมายทุกคำมันจะสวดแล้วอิ่มเอมใจ ครับพะอจ การสวดและอิ่มเอมใจเนี่ยเป็นการพัฒนาให้เกิดกุศลทางใจ พัฒนาจิตใจตัวเอง ตรงนี้เรียกว่าจิตสิกขา ครับพระอา ทำจิต จารย์ ให้มันมีคุณภาพมากขึ้น ครับพระอาจารย์ ถ้าเรียกแยกระหว่างสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐานก็นี่ยังอยู่ในขั้นของสมถกรรมฐาน ครับ แต่ก็ควรทำเป็นสมถะนี่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำนะควรทำ ครับพระอาจารย์ แล้วให้มันเป็นบาดฐานไปสู่วิปัสสนาเวลาเราสวดไปเนี่ยบางทีเกิดสงสัยเอะใจหรือว่าจิตเผลอไป อาการของจิตที่ผิดออกไปจากจุดปกติให้รู้ทัน ครับพระอาจารย์ ถ้าอยู่กับบทสวดมนต์แล้วเกิดอิ่มเอมใจก็รู้ว่าอิ่มเอมใจ ถ้าปลื้มใจก็รู้ว่าปลื้มใจ ถ้ารู้สึกว่าปลื้มใจแล้วจมกับความปลื้มใจคราวนี้ไม่ปกติ แม้แต่ความปลื้มใจแล้วเราจมไปนะครูบาอาจารย์ก็ให้รู้ด้วย เพราะว่าจิตขณะนั้นไม่ใช่ปกติละ
มันจมไปกับความปลื้มใจ ถูกความปลื้มใจครอบงำ กิเลสเหมือนกันนะพระอาจารย์ เขาเรียกว่ามันไม่ถึงกับเป็นกิเลสแต่ว่าอาการความปลื้มใจไม่ใช่ว่าเป็นความผิด ครับ แต่การถลำไปหาความปลื้มใจ มันไม่ปกติต้องรู้ทันด้วย ครับพระอาจารย์ การถลำไปเนี่ยจิตเคลื่อน ครับพระ นะ อาจารย์ เพราะจิตเคลื่อนคือจิตไม่ตั้งมั่นนั้นอาการถลำไปเนี่ยนะถ้าไม่รู้ทันจิตก็ไม่ตั้งมั่น มันก็กลายเป็นว่าไม่พร้อมพอที่จะเกิดปัญญานั้นรู้ทันจิตถลำไปกลายเป็นจิตตั้งมั่นขึ้นมาพอดีเลย ครับพระอาจาร นั้น ย์ อย่าห้ามว่าจิตถลำแต่ถลำแล้วให้รู้สวดมนต์ไปแล้วก็ปลื้มใจแล้วถลำไปความปลื้มรู้ทันที่ว่าจิตถลำไปจิตตั้งมั่นขึ้นมาคราวนี้ก็กลายเป็นจิตผู้รู้เด่นขึ้นมานี่พอมีอะไรก็ขยับนิดหน่อยก็รู้ทัน ครับ เห็นว่ามันเกิดดับทุกอย่างเนี่ยเกิดดับครับพระอาจารย์ เห็นความเกิดดับแล้วก็เจริญวิปัสสนาขึ้นมาเลยทันที ครับ ก็กลายว่าเห็นว่าสิ่งนั้นแสดงไตรลักษณ์ข้อหนึ่งคือมันเป็นอนิจจ์ไม่เที่ยง ครับพระอาจารย์ เกิดดับแล้วที่เป็นไปนั้นเนี่ยเราบังคับไม่ได้ เห็นว่ามันบังคับไม่ได้ก็คือว่าเห็นมันแสดงอนัตตาให้ดู ครับพระอาจารย์ ดูไปเรื่อยๆดูครั้งแรกอาจจะไม่ถึงขั้นบรรลุมรรคผลอะไร ก็ดูอีกให้เห็นไตรลักษณ์ของกายของใจเนี่ยไปเรื่อยๆตัวสำคัญคือตัวใจ ครับ เนี่ยแสดงให้มันแสดงไตรลักษณ์บ่อยๆให้มันแสดงไตรลักษณ์ก็คือว่าดูมันเฉยๆอย่าไปแทรกแซงต้องเห็นมันแสดงอาการของมันไป โดยมีเครื่องอยู่ของเราคือบทสวดพุทธคุณนี้ ครับพระอาจารย์ อิติปิโสภควาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูสวดรอบเดียวยังเห็นไม่ดีไม่ชัดอีก2 รอบก็ได้9 รอบก็ได้หรือว่าสวดไปหลายรอบเนี่ยสวดเพื่อดูจิต ครับพระอาจารย์ ไม่ได้สวดเอาอะไรเอา ร ฤท วย ธิ์หรือให้มันเฮงอะไรไม่ใช่อย่างนั้น ครับพระอาจารย์ แต่สวดให้มันเข้าใจว่าเวลามีเครื่องอยู่คือบทพุทธคุณแล้ว เดี๋ยวจิตก็ถลำลงไปในบทพุทธคุณ ครับพระอาจาร เดี๋ยวจิตก็เผลอไปข้างนอกกันมีที่ผิดอยู่2 อย่างเท่านั้นแหละเผลอเพลินไปข้างนอกกับถลำไปในบทที่กำลังสวดอยู่นั้น ครับเอามาเพื่อเจริญปัญญาไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ เรียกว่าทำเจริญวิปัสสนา เจริญวิปัสสนา ให้เห็นความจริงของจิต ครับพระอาจารย์ กราบสาธุครับพระอาจารย์ครับครับท่านผู้ชมรายการคลิกใจให้ทำครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ณวันที่เรารู้ถึงพระคุณของพระพุทธองค์แล้วแหละว่ามีอะไรบ้าง และรู้ความหมายอย่างลึกซึ้งแล้ว การสวดอิติปิโสการสาธยายบทอิติปิโสนั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อยู่ที่ใจของเราเหมือนที่พระอาจารย์ได้เมตตาบอกเอาไว้ในตอนต้นว่าจะสวดเพื่ออะไร สามารถดึงมาเพื่อเป็นกำลังในการปฏิบัติ อยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรท้ายสุดไปสู่ความพ้นทุกข์ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเป็นอนุพุทธะนั่นเองครับครับ เรียกว่าสวดแล้วให้ได้พุทโธให้เกิดกับใจตัวเอง ครับอาจารย์